สรุปค่าใช้จ่ายเกาะกูด3 วัน 2 คืนเราไปปลายปีหมดแค่ 5,000 กว่าเราไปกัน 6 คนรถบัสไปกลับคนละ 800 บาทเรือสปีดโบ๊ทรวม 2 แถวไปกลับ 1,000 บาทคืนแรกพักที่โฮเทลตกคนละ 584 บาทคืนที่2เป็นเต็นท์พัดลมตกคนละ329 บาทริทปดำน้ำที่ได้ทั้งตกหมึกดำน้ำซาซิมิพายซับบอร์ดถ่ายรูปใต้น้ำคนละ 1,000 บาทค่ามอไซค์รวมน้ำมันและอาหารที่กินด้วยกันสรุปตกคนละประมาณ 831 บาทค่าอาหารน้ำคาเฟ่ส่วนตัวประมาณ 820 บาทสรุปทั้งหมดของเราจบทริปอยู่ที่ 5,346 บาทถ้ามีงบ 5,000 ถึง 6,000 บอกเลยเกาะกูดคุ้ม